นิทานปัญญายุทธตอนพลังลมปราณกาลครั้งหนึ่งไม่นานนักณเมืองหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังประสบปัญหาคนงานหลายคนมารวมตัวกันเพื่อร้องทุกข์ที่หน้าวังหลวงเพราะเห็นว่าพวกคนงานนั้นต้องทำงานหนักและทำงานเยอะแต่กลับได้ผลตอบแทนน้อยผิดกับพวกเศรษฐีที่ทำงานก็น้อยกว่าแต่กลับได้ผลตอบแทนที่เยอะกว่าไม่มีความยุติธรรมเอาเสียเลยพวกเราคนงานทำงานก็เยอะกว่าเหนื่อยกว่าแต่ได้เงินเพียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับพวกเศรษฐีที่ไม่เห็นทำงานอะไรเลยวันๆเห็นแต่นั่งนอนคอยสั่งงานแต่กลับได้เงินเยอะกว่าใช่ทั้งที่พวกข้ามีฝีมือมีความสามารถเยอะกว่าพวกเศรษฐีที่ทำอะไรไม่เห็นเป็นสักอย่างแต่ทำไมถึงไม่ได้ร่ำรวยมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหมือนพวกเศรษฐีเลยข้าก็ให้ค่าตอบแทนแก่พวกเขาตามที่ได้สัญญาไว้ทุกอย่างแล้วนะท่านก็จริงแต่ก็น้อยมากเมื่อเทียบกับที่พวกเศรษฐีอย่างท่านได้รับท่านบัณฑิตโปรดช่วยคืนความเป็นธรรมให้แก่พวกเราด้วยเถิดบัณฑิตหนุ่มเมื่อได้เห็นดังนั้นจึงได้รีบไปรายงานต่อเสนาบดีทันทีท่านเสนาบดีครับข้าเห็นแล้วจะว่าไปข้าเองก็สงสัยอยู่ในใจเหมือนกันว่าเหตุใดพวกคนงานที่ทำงานเยอะกว่ากลับได้ผลตอบแทนน้อยกว่าพวกเศรษฐีซึ่งทำงานน้อยกว่าอย่างนี้ไปได้ถ้าอย่างนั้นเราควรทำอย่างไรกันดีเรายึดเงินจากคนรวยแล้วมาแจกให้กับคนจนเพื่อจะได้ทำให้คนมีฐานะเท่าเทียมกันดีหรือไม่ครับถ้าทำอย่างนั้นต่อไปใครจะอยากขยันทำมาหากินอีกเล่าในเมื่อพอรวยแล้วก็จะโดนยึดเงินไปหมดถ้าอย่างนั้นเราประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เยอะๆเลยดีไหมครับค่าแรงขั้นต่ำจะขึ้นพร่ำเพรื่อไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะยิ่งทำให้ข้าวของขึ้นราคาตามไปด้วยหรือว่าเราจะต้องไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธอีกคราวข้าก็ว่าดีเหมือนกันเสนาบดีจึงได้สั่งให้บัณฑิตนำพาไปยังเขาปัญญายุทธเพื่อขอคำชี้แนะจากนักพรตเฉินกุ้ยเซียงคารวะท่านนักพรตมาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือขณะนี้เกิดเรื่องราวที่คนงานไม่ยอมทำงานเพราะคิดว่าตนเองไม่ได้รับความยุติธรรมบัณฑิตและเสนาบดีจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังท่านนักพรตเหตุใดคนที่ทำงานเยอะกว่ากลับได้ผลตอบแทนน้อยกว่าอย่างนี้ไปได้ปัญหานี้หากอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ท่านเห็นว่าควรทำอย่างไรอย่างนั้นหรือเฉินกุ้ยเซียงจึงได้ชี้แนะแนวทางแก่เสนาบดีเป็นวิธีการที่ดีมากขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะข้าจะรีบนำไปดำเนินการเสนาบดีจึงได้ขอตัวลากลับเฉินกุ้ยเซียงได้กล่าวทิ้งท้ายอย่างมีปริศนาว่าวรยุทธ์ใต้ล่าเพลงมัดมิอาจเทียบพลังลมปราณเมื่อเสนาบดีได้กลับมาแล้วจึงได้จัดให้มีงานประลองสุดยอดฝีมือขึ้นเอาละในเมื่อพวกเจ้าต่างก็สงสัยว่าคนงานเก่งกว่าเศรษฐีแต่ทำไมถึงได้ผลตอบแทนน้อยกว่าข้าจะจัดให้มีการประลองฝีมือกันไปเลยจะได้รู้ว่าใครเก่งกว่าใครกันแน่หากพวกคนงานชนะข้าจะประกาศให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มอีกเป็น2 เท่าแต่หากเศรษฐีชนะข้าก็จะลดภาษีให้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เป็นไงอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันข้าน้อยเอาด้วยหากท่านเสนาบดีประสงค์เช่นนั้นข้าน้อยก็มิขัดข้องเสนาบดีจึงได้เอ่ยกติกาในการประลองขึ้นมาว่าวังหลวงต้องการใช้งานม้านั่งเป็นจำนวนมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้าจะให้เครื่องมือแก่พวกเจ้าคนละ1 ชุดเพื่อใช้ทำม้านั่งและให้เวลาพวกเจ้าคนละ1 วันหากใครทำม้านั่งได้มากที่สุดก็จะได้เป็นผู้ชนะสบายมากพวกข้าต่างก็ทำงานแบบนี้มาจนชำนาญอยู่แล้วข้าขอร่วมประลองด้วยท่านเศรษฐีท่านห้ามใช้เงินหรือบารมีช่วยนะท่านจะรับคำท้านี้หรือไม่แม่ข้าจะทำม้านั่งไม่เป็นแต่ก็มิมีปัญหาและแล้วทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเพื่อไปทำม้านั่งตามวิธีการของตนและเมื่อถึงกำหนดว่าอย่างไรคนงานเจ้าทำม้านั่งมาได้ทั้งหมดกี่ตัวข้าทำได้ทั้งสิ้น3 ตัวครับส่วนข้าทำได้ทั้งสิ้น5 ตัวครับแล้วท่านล่ะท่านเศรษฐีทำไมไม่เห็นมีม้านั่งเลยท่านทำไม่ได้สักตัวเลยอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกท่านข้าน้อยนำขึ้นมาบนนี้ไม่ไหวเพราะมันเยอะมากนะสิ
โน่นข้าน้อยกองม้านั่งของข้าน้อยไว้ตรงโน้นทั้งหมด10 ตัวครับ เมื่อหัวหน้าคนงานได้ฟังดังนั้น ก็ได้พูดแทรกขึ้นมาทันที จะเป็นไปได้อย่างไร กว่าจะเลื่อยไม้ กว่าจะใสไม้ กว่าจะประกอบ กว่าจะทำสี ขนาดข้าทำอย่างหามรุ่งหามค่ำแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ยังทำได้แค่5 ตัว ถ้าทำเยอะกว่านี้คงจะเป็นงานลวกเสียละมั้งถ้าอย่างนั้นเชิญพวกท่านไปตรวจดูได้เลย เมื่อทั้งหมดไปตรวจดูก็ปรากฏว่าม้านั่งทุกตัวที่เศรษฐีนำมาก็มีความปราณีตและเรียบร้อยเป็นอย่างดี เรียบร้อยทุกประการไหนว่าท่านทำม้านั่งไม่เป็นแล้วท่านนำม้านั่งทั้งหมดนี้มาได้อย่างไรกันหรือ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ เศรษฐีจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เสนาบดีฟัง ณ ร้านขายม้านั่ง เท่าแก่ท่านพอที่จะมีม้านั่งสวยๆแข็งแรงขายมั่งไหมมีสิท่านข้ามีเยอะแยะหลายตัวเลยท่านต้องการกี่ตัวกันล่ะยิ่งเยอะก็ยิ่งดีท่านเก็บไว้ให้ข้าหน่อยก็แล้วกันนะเดี๋ยวข้าจะกลับมาเอา จากนั้นเศรษฐีก็ได้เดินทางไปยังอู่ต่อเรือที่อยู่อีกฟากของเมือง คนต่อเรือข้ามีเครื่องมือช่างใหม่ๆอยู่ชุดหนึ่งไม่ได้เอามาขายแต่อยากจะขอแลกกับของที่ท่านมีท่านสนใจหรือไม่ข้ากำลังอยากได้เครื่องมือช่างชุดใหม่อยู่พอดีถ้าอย่างนั้นข้ามีไม้พายเหลืออยู่3 อันข้าขอแลกกับท่านก็แล้วกันขอบคุณท่านมาก จากนั้นเศรษฐีก็ได้เดินทางไปยังท่าน้ำเพื่อหาคนแจวเรือเพื่อเจรจาขอแลกของอีกครั้ง จะแลกไม้พายกับข้าอย่างนั้นหรือก็ดีเหมือนกันข้าชอบทำไม้พายหล่นหายหรือหักอยู่บ่อยๆถ้าอย่างนั้นข้าขอแลกกับตั๋วนั่งเรือ20 เที่ยวก็แล้วกันขอบคุณท่านมาก เมื่อเศรษฐีเดินจากคนแจวเรือมาก็ได้เจอกับพ่อค้าแหจับปลาที่กำลังจะเดินทางไปขึ้นเรือพอดีพ่อค้าแหจับปลาท่านต้องขึ้นเรือที่ท่านี้อยู่เป็นประจำอย่างนั้นหรือใช่แล้วแหละข้าต้องเอาของไปขายที่ตลาดทุกวันเศรษฐีจึงได้เจรจาขอแลกตั๋วเรือ20 เที่ยวกับพ่อค้าแหจับปลาข้ามีแหจับปลาที่ขายไม่ออกอยู่1 ปากข้าขอแลกกับท่านก็แล้วกันขอบคุณท่านมากจากนั้นเศรษฐีก็ได้เดินทางต่อไปยังครอบครัวชาวประมงเพื่อเจรจาขอแลกของอีกเช่นเคยมีแหก็ดีเลยต่อไปจะได้จับปลาได้ทีละเยอะๆทุ่นแรงทุ่นเวลาด้วยถ้าอย่างนั้นข้าจะแลกกับปลา1 เข่งที่เพิ่งจับมาได้ก็แล้วกันขอบคุณท่านมากจากนั้นเศรษฐีก็ได้เดินทางต่อไปยังร้านขายข้าวปลาย่างเพื่อเจรจาขอแลกของอีกเช่นเคยปลาตัวโต50 ตัวข้าแลกกับข้าวปลาย่างที่ร้านของข้า80 ชามก็แล้วกันขอบคุณท่านมากแต่ข้าคงกินไม่หมดหรอกข้าขอเป็นตั๋วแลกกินก็แล้วกันนะจากนั้นเศรษฐีก็ได้เดินทางต่อไปยังคนตัดไม้เพื่อเจรจาขอแลกของอีกเช่นเคยโอ้โหข้าวปลาย่างตั้ง80 ชามข้าคงกินได้หลายสัปดาห์เลยถ้าอย่างนั้นข้าขอแลกกับไม้พยุงกองนี้ที่ข้าตัดเก็บไว้ก็แล้วกันขอบคุณท่านมากเบื่อจังเลยช่วงนี้ตัดได้แต่ไม้พยุงและแล้วเศรษฐีก็ได้กลับมาที่ร้านขายม้านั่งอีกครั้งท่านจะแลกไม้กองนี้กับม้านั่งในร้านของข้าอย่างนั้นหรือไม้เนื้อดีทั้งหมด10 ท่อนใหญ่ข้าคงเอาไปทำม้านั่งได้หลาย10 ตัวถ้าอย่างนั้นข้าให้ม้านั่งท่าน10 ตัวก็แล้วกันขอบคุณมากเท่าแก่เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านเสนาบดีช่างซับซ้อนแต่ได้ผลลัพธ์เป็นเลิศเยี่ยมยุทธหัวหน้าคนงานเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ได้เอ่ยขัดขึ้นมาว่าท่านเสนาบดีทำอย่างนี้ก็ได้หรือเศรษฐีไม่เห็นได้ลงมือทำเองเลยนี่นาจะถือว่ามีฝีมือได้อย่างไรพวกเจ้าเข้าใจผิดแล้วยอดฝีมือคือผู้ที่เอาชนะได้แม้ใช้มือเพียงข้างเดียวแต่สุดยอดฝีมือคือผู้ที่เอาชนะได้โดยไม่ต้องใช้มือเลยดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาชนะได้โดยไม่ต้องลงมือนี่เองที่เขาเรียกกันว่าพลังลมปราณเสนาบดีจึงได้กล่าวต่อไปอีกว่าในยุทธจักรนั้นต้องวัดกันที่ผลงานไม่มีใครสนใจหรอกว่าทำได้อย่างไรขอเพียงเป็นวิธีการที่ถูกต้องเมื่อมีผลงานมากกว่าก็ย่อมต้องได้รับผลตอบแทนที่มากกว่าเมื่อพวกคนงานได้ฟังดังนั้นก็ได้เข้าใจและยอมรับในที่สุด
หัวหน้าคนงานจึงได้กล่าวขึ้นมาว่า ถูกต้องอย่างที่ท่านเสนาบดีกล่าว ค่าของคนต้องวัดที่ผลของงานมิใช่วัดที่ปริมาณงานที่ทำ เสนาบดีจึงได้ประกาศผลการประลองว่า ข้าขอประกาศว่า ผู้ชนะการประลองสุดยอดฝีมือในครั้งนี้ คือท่านเศรษฐีผู้นี้นี่เอง และแล้วพวกคนงานก็ต่างกลับไปทำหน้าที่ของตนตามเดิม และพอใจในสิ่งที่ตนได้รับตามความสามารถและความถนัดของตนเอง ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ ความสามารถของคนเรานั้นมีหลากหลายด้าน บางคนถนัดงานใช้แรง บางคนถนัดงานใช้ฝีมือ บางคนถนัดงานใช้ความคิด งานแต่ละอย่างก็มีข้อดีและข้อด้อยแตกต่างกันไป ผลตอบแทนจากงานที่ทำนั้นเป็นไปตามผลงานที่เกิดขึ้นคำว่าผลงานนั้นวัดจากความพึงพอใจ หากผลงานของใครสร้างความพึงพอใจให้กับผู้คนได้มากกว่า ก็ย่อมได้รับผลตอบแทนที่มากกว่า อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธ